ถนนก็ท่วมแล้วนะคะพี่ลอยตรงนี้เนี่ยต้องวิ่งระวังอยู่ระวังทำไมตกเลยตกได้ไงล่ะก็พี่ถือดีจังยายดมให้พี่ก่อนโอ้ยดูงูมันอืดใช่ไหมไหนว้าวงูเหลือมเห็นงูเหลือมค่ะสวัสดีนะคะวันนี้น้ำก็ท่วมเกือบหมดแล้วนะคะฝั่งนี้เมื่อวานมาค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะมาพบกับช่องพังสร้อยเพชรแฟมิลี่นะคะวันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะน้ำนะคะที่วังทะลุนะคะตอนนี้ก็ทะลักมาฝั่งน้ำที่วังทะลุนะคะเมื่อวานฝั่งนี้ก็ยังไม่มีนะคะแต่วันนี้ก็เป็นทะเลแล้วนะคะเมื่อวานน้ำก็จะอยู่แค่ฝั่งนี้นะคะก็มีแค่ฝั่งนี้นะคะวันนี้ก็ท่วมหมดแล้วนะคะทุกท่านค่ะเป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกท่านเลยนะคะชาวช้างตกงานก็เช่นเดียวกันนะคะช้างก็ตกงานนะคะน้ำก็ยังมาท่วมแปลงนานะคะแปลงข้าวนะคะตอนนี้ก็เสียหายกันหมดเลยนะคะทั้งแปลงหญ้าทั้งแปลงข้าวนะคะตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะคะน้ำก็ทะลักไปทั่วเลยนะคะก็มาอัปเดตนะคะสถานการณ์น้ำท่วมนะคะวันนี้เมื่อวานนะคะแม่ควานมาก็ฝั่งนี้ก็ท่วมนะคะแต่พอมาวันนี้นะคะฝั่งนี้ที่เคยเป็นเนินดินนะคะก็ไปหมดเลยนะคะท่วมเป็นทะเลเลยนะคะก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้น้ำก็มองไปก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านของเราแล้วนะคะถ้าเกิดว่าพายุมาอีกก็คงต้องท่วมถึงหมู่บ้านแน่ๆเลยนะคะก็เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ได้นะคะช่องพังสร้อยเพชรของเราวันนี้ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันต่อนะคะค่ะตอนนี้ก็มาดูน้ำกันนะคะน้ำไหลแรงมากเลยนะคะน้ำไหลแรงมากๆเลยนะคะเรามาอัปเดตนะคะน้ำไหลแรงขนาดนี้นะคะวันนี้ก็คงจะถึงหมู่บ้านแน่ๆเลยนะคะอันนี้แม่ควานก็นำภาพมาให้ชมกันนะคะโอ้สุดๆเลยนะคะโหมาเที่ยวกันเต็มเลยนะคะไม่เคยมีนะคะหลายปีแล้วนะคะที่น้ำท่วมแบบนี้นะคะตั้งแต่10ปีที่แล้วได้มั้งคะเคยท่วมแบบนี้ครั้งนึงนะคะตอนนั้นแม่ควานก็ยังเรียนอยู่นะคะประมาณม.ต้นนะคะแล้วก็ผ่านมาอีก10ปีแล้วนะคะตอนนี้แม่ควานก็อายุ3ก็ผ่านมาก็มีอีกรอบนึงแล้วนะคะน้ำท่วมแบบนี้นะคะเป็นทะเลหมดเลยนะคะเมื่อวานที่มาดูกันก็ทางนี้ยังมีนาข้าวนะคะแต่วันนี้กลายเป็นน้ำหมดแล้วนะคะน้ำขาวไปหมดเลยนะคะดูความแรงของน้ำนะคะไหลแรงมากเลยนะคะทางนู้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะก็อันตรายค่ะก็ไม่กล้าไปนะคะรถใหญ่ก็ไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นรถเล็กๆก็อาจจะโดนพัดได้นะคะเพราะว่าน้ำไหลแรงมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้ช่องพังสร้อยเพชรของเราก็นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะทุกท่านก็มาดูกันนะคะก็ไม่เคยมีนะคะนานมากแล้วนะคะที่ไม่มีแบบนี้นะคะก็เก็บภาพตรงนี้มาให้ชมกันนะคะดูนะคะเด็กๆก็มานะคะเต็มเลยนะคะโอ้เด็กๆสวัสดีค่ะหน่อยเร็วโอ้จะพัดแล้วค่ะน้ำไหลแรงมากเลยค่ะเฮ้ยลิงเดี๋ยวน้ำพัดหนูนะค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนโหเด็กๆนะคะลูกๆหลานๆแม่ควานนะคะมาเล่นน้ำกันนะคะวันนี้ก็พามาดูน้ำกันนะคะน้ำไหลแรงค่ะเอาไปเอาสบายไปกระโปรงก็มีเลยเปียกแล้ว
พิ่งไปทำบุญกันมานะคะก็มาอัปเดตน้ำนะคะน้ำท่วมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพานสร้อยเพชร Family ด้วยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาอัปเดตอีกครั้งนึงนะคะค่ะบรรยากาศนะคะเช้าๆวันนี้นะคะก็เป็นทะเลหมดเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกท่านเลยนะคะก็ครอบครัวชาวช้างตกงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ